องคะได้เรื่องแล้วค่ะ มา นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่เราได้มาค่ะ เดี๋ยวดูจากเวลาที่กล้อง เป็นเวลาใกล้เคียงกับที่กล้องวงจรปิดที่คอนโดเสียเลยค่ะ นี่ว่าคนร้ายน่าจะใช้เส้นทางนี้แหละ เข้าไปทำให้กล้องวงจรปิดพัง ก่อนที่จะลงมือ แล้วนี่อะไรคะ เดี๋ยวก่อนนะคนร้ายน่าจะใส่แว่นนะ โหสารวัตรสุดยอดเลยอะเป็นแว่นตาจริงๆด้วย ตามผมมาทำไมครับ โอ้โห สารวัตร นี่สารวัตรไม่คิดจะชมผมสักคำเลยเหรอครับ เรื่อง ก็ผมอุตส่าห์ไปหาเบาะแสเกี่ยวกับคนร้ายที่สำคัญมาได้เนี่ย ไม่มีสักคำเลยที่จะชมผมเหรอ นี่เป็นเด็ก3 ขวบเลยไงต้องการคำชมอ่ะชมไหมก็ได้ Good boy ครับ เก่งมาก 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 ผมไม่ใช่หมานะ เอาใจยากว่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยผมก็ไม่อยากได้คำชมอะไรหรอกครับ ผมแค่อยากลอง ตอนแรกผมคิดว่าคุณจะไม่คุยกับผมซะอีก แต่ผมดูแล้วเนี่ย ผมก็รู้เลยว่าสารวัตรเนี่ยอดต่อร้อนต่อเถียงกับผมไม่ได้หรอก ผมบอกแล้วไงว่าผมมันปากดี ถ้าทนไหวก็ทนไปนะครับ Baby, it's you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 .